สวัสดีค่ะแม่คมค่ะชอบโมเมนต์นี้ที่สุดเลยนะคะเป็นการซ้อมลอยกระทงนะคะวันนี้คุณดาราสาวแอบิเกลตื่นตั้งแต่เช้าแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะแบบเต็มยศใส่ชุดไทยค่ะเพื่อเตรียมตัวไปลอยกระทงแล้วนะคะซ้อมลอยตั้งแต่เช้าเลยปีนี้กระทงคงจะไม่คว่ำอย่างแน่นอนค่ะและผู้อยู่เบื้องหลังการซ้อมก็เป็นใครไปไม่ได้ป้าเจี๊ยบผู้จัดการมือหนึ่งนะคะของคุณดาราสาวนั่นเองมือ